สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขูทุกคนนะครับพบพ่อกับผมจากขวงครับพี่น้องครับเอาตำบกฮุงพี่น้องครับตำบกฮุงเผ็ดละกะอีกอย่างแก้มกับไข่3อย่าง ไข่3รสเนาะตำบกฮุงแก้มไข่3รสอันนี้เป็นไข่เค็มพี่น้องเห็นบ่ไข่เค็มไข่เยี่ยวมานี่นะดำๆเนี่ยละกะไข่เข่าเนาะขาดไข่ต้มอีกอย่างหนึ่งเนาะกับมันครบไข่ต้มกับ4อย่างอันนี้ไข่เข่าเนาะละกะแคบหมูเนี่ยมาพี่น้องครับฝนที่ตกแล้วบึ้มบั่มมาล่ะ คึมค่ำมาเนี่ยบ้าบัดตอนนั้นทั่วประเทศเกือบทุกจังหวัดฝนฟ้าขนองพี่น้องไข่เข้มแบบหมูตอดไข่เยี่ยวม้าพี่น้องต้มก่อนนะพี่น้องผมเอาไปต้มก่อนมีแต่แนวเขากันเบิดเลยครับเบิดของมันอันนี้ไข่ข้าวพี่น้องรสชาติแตกต่างกันออกไปเป็นว่าอย่างก่อนใครมันส้มตำกับตำไข่เค็มหมดพี่น้องตำไทยไข่เค็มเข้มได้ใจครับพี่น้องเลยเป็นไข่เค็มเนาะ
หน่วยกอกพี่น้องแล้วบอกกอกกำลังออกก็ได้ป่ะไปเห็นอยู่ตลาดว่ามีคนมาหาพี่น้องว่ามันยุ่งกัดแก้มพี่น้องก็จะยิ้มเอาครับพี่น้องครับก็ที่พ่อไว้ซ้ำนี่แหละครับตำมะฮุ่งเผ็ดๆเราพี่น้องเอามาแก้มไข่3 รสนะครับไข่เค็มไข่เยี่ยวมาแล้วก็ไข่เข่านะครับฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ